ทุกคนวันนี้ก็มาเล่นฟรีไฟร์2-1แล้วกันนะเมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปนะลงลบดูกันเลยตอนเข้าเกมเลยแล้วกันนะฮะโอเคก็มาแล้วนะไหนดีครับทุกคนตอนที่ผมคิดว่าผมจะตายก็ไม่ได้เล่นโหดอ่ะเล่นหลบกันก็เสียงแล้วเราก็เต็มบัตรเลย
เมื่อกี้ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บ